เคยเจอกันไหมครับสายจากแก๊ง call center ที่รู้ข้อมูลส่วนตัวเราดีซะจนน่ากลัวหรือว่าเอ๊ะทำไมโฆษณาสินค้าที่เราเพิ่งจะแค่คิดถึงมันตามมาหลอกหลอนเราในทุกแอปเลยคำตอบของเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในกฎหมายใหม่ฉบับหนึ่งครับที่ชื่อว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเรื่องนี้กันให้ลึกซึ้งเลยครับลองนึกภาพตามนะครับในแต่ละวันเนี่ยเราให้ข้อมูลส่วนตัวกับใครไปบ้างทั้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมการท่องเว็บของเราทุกอย่างมันถูกบันทึกไว้หมดเลยแล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนแล้วใครกำลังเอาไปใช้อะไรอยู่และนี่แหละครับผลกระทบที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเราโฆษณาสารพัดที่ยิงมาแบบไม่หยุดหย่อนหรือข่าวใหญ่ๆที่ว่าข้อมูลลูกค้าของบริษัทดังๆดันรั่วไหลออกมาปัญหาทั้งหมดนี้มันมีรากมาจากเรื่องเดียวกันเลยครับก็คือข้อมูลส่วนตัวของเรามันไม่ได้รับการปกป้องที่ดีพอนั่นเองและนี่ก็เลยเป็นที่มาของเกราะป้องกันดิจิทัลอันใหม่ของเราครับเอาล่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA ที่ว่าเนี่ยจะเข้ามาช่วยปกป้องเราได้ยังไงบ้างถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับ PDPA ก็คือกฎหมายที่คืนอำนาจการควบคุมข้อมูลกลับมาอยู่ในมือเราซึ่งเป็นเจ้าของข้อมูลอย่างแท้จริงครับคือต่อจากนี้ไปเนี่ยองค์กรต่างๆจะเอาข้อมูลของเราไปใช้มั่วๆซั่วๆไม่ได้อีกแล้วแต่ต้องทำตามกฎกติกาและมาตรฐานที่กฎหมายนี้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดเท่านั้นเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับในเรื่องนี้จะมีผู้เล่นอยู่3คนหลักๆครับคนแรกคือเจ้าของข้อมูลก็คือตัวเราทุกคนนี่แหละครับคนที่2คือผู้ควบคุมข้อมูลหรือ Data Controller ก็อย่างเช่นบริษัทโซเชียลมีเดียที่เราเล่นอยู่ทุกวันและคนสุดท้ายคือผู้ประมวลผลข้อมูลหรือ Data Processor ซึ่งก็อาจจะเป็นบริษัทเอเจนซี่โฆษณาที่รับข้อมูลจากโซเชียลมีเดียไปยิงแอดให้เราเห็นอีกทีนึงครับกฎหมายแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ในไทยนะครับแต่มันเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลย PDPA ของบ้านเราเองก็มีแม่แบบมาจาก GDPR ของฝั่งยุโรปซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานระดับโลกในเรื่องการคุ้มครองข้อมูลเลยก็ว่าได้ครับนี่ก็แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเราเอาจริงเอาจังแล้วก็กำลังยกระดับเรื่องนี้ให้ทัดเทียมกับนานาชาติแล้วเอาละครับทีนี้เรามาดูกันที่หัวใจของกฎหมายฉบับนี้กันเลยดีกว่าครับซึ่งก็คือการสร้างสมดุลแห่งอำนาจครั้งใหม่ระหว่างสิทธิของเราในฐานะเจ้าของข้อมูลที่ได้เพิ่มขึ้นมากับความรับผิดชอบขององค์กรต่างๆที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆจากแต่ก่อนที่เราแทบจะไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรเลยนะครับตอนนี้เราสามารถทวงคืนข้อมูลของเราได้แล้วไม่ว่าจะขอเข้าไปดูขอคัดค้านหรือแม้กระทั่งสั่งให้ลบทิ้งไปเลยก็ได้และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือไอ้ความยินยอมที่เราเคยกดกันไปเนี่ยเราสามารถขอถอนความยินยอมนั้นเมื่อไหร่ก็ได้พอเรามีสิทธิเพิ่มขึ้นในทางกลับกันฝั่งองค์กรก็มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยครับตั้งแต่การจะเก็บข้อมูลแต่ละทีก็ต้องขอความยินยอมแบบชัดๆจะเอาไปใช้ทำอะไรก็ต้องบอกให้หมดต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีพอและถ้าเกิดข้อมูลรั่วไหลขึ้นมานะต้องรีบแจ้งทางการภายใน72ชั่วโมงแถมบางบริษัทใหญ่ๆยังต้องมีเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่า DPO มาคอยคุมเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยด้วยแล้วถ้าเกิดว่าองค์กรไม่ทำตามล่ะจะเกิดอะไรขึ้นขอบอกเลยนะครับว่ากฎหมายนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆเรามาดูกันดีกว่าครับว่าบทลงโทษมันหนักหนาแค่ไหนแล้วก็มีเคสตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริงแล้วเป็นยังไงบ้างบทลงโทษเนี่ยเขาจัดเต็มมาเลยนะครับมีถึง3รูปแบบเน้นๆเลยก็คือโทษทางแพ่งที่ต้องชดใช้ค่าเสียหายโทษทางอาญาที่อาจจะไปถึงขั้นจำคุกและสุดท้ายคือโทษทางปกครองที่เป็นค่าปรับมหาศาลเลยทีเดียวครับโอ้โหดูตัวเลขนี้สิครับชัดเจนมากค่าปรับทางปกครองในบางกรณีเนี่ยนะครับสูงสุดถึง5 ล้านบาทเลยทีเดียวเป็นจำนวนเงินที่สูงพอที่จะทำให้ทุกองค์กรต้องหันมามองเรื่องนี้แบบจริงจังแล้วล่ะครับแต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่เรื่องเงินนะครับที่หนักกว่านั้นก็คือโทษทางอาญาในกรณีที่ร้ายแรงมากๆอย่างการเอาข้อมูลที่อ่อนไหวไปหาประโยชน์แบบผิดๆเนี่ยอาจจะมีโทษจำคุกสูงสุดถึง1 ปีซึ่งไม่ใช่แค่บริษัทนะครับแต่ผู้บริหารก็อาจจะต้องร่วมรับผิดด้วยทั้งหมดเนี้ยไม่ใช่เรื่องสมมุตินะครับแต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วลองนึกภาพตามดูสิครับว่าข้อมูลสุขภาพของเราถูกเอาไปทำเป็นถุงใส่ขนมขายหรือข้อมูลส่วนตัวที่ให้ร้านค้าไปดันถูกแฮ็กเพราะบริษัทประมาทไปจนถึงข้อมูลของประชาชนจำนวนมากถูกเอาไปขายในเว็บมืดทุกเคสที่เห็นในตารางนี้คือบทลงโทษที่เกิดขึ้นจริงๆซึ่งเป็นเครื่องยืนยันนะครับว่ากฎหมายนี้เขาเอาจริงข้อมูลนี้สรุปภาพรวมได้ชัดเจนมากครับ
21 ล้านกว่าบาทในเวลาแค่ปีเดียว ตัวเลขนี้มันคือสัญญาณเตือนที่ดังมากๆเลยนะครับว่ายุคของการอลุ่มอล่วยมันจบลงแล้ว และตอนนี้คือยุคของการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังที่สุด โอเคครับ จากเรื่องสเกลใหญ่ระดับองค์กร ตอนนี้เรามาซูมอินเข้ามาดูเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ ที่หลายคนก็ยังกังวลกันอยู่ นั่นก็คือเรื่องกล้องวงจรปิดหน้าบ้านเราเนี่ยสรุปแล้วมันผิดกฎหมาย PDPA หรือเปล่า ข่าวดีก็คือตามหลักแล้วเนี่ยกฎหมายเขามีข้อยกเว้นให้นะครับสำหรับการใช้กล้องวงจรปิดเพื่อกิจกรรมในครัวเรือน หรือพูดง่ายก็คือเพื่อความปลอดภัยของบ้านเราเอง อันนี้โดยทั่วไปแล้วจะไม่เข้าข่ายว่าผิดกฎหมายครับแต่มันมีคำว่าแต่ตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนี้แหละครับข้อยกเว้นที่ว่าเนี่ยมันจะสิ้นสุดลงทันทีเลยถ้ากล้องของเรามันดันหันไปจับภาพพื้นที่สาธารณะอย่างเช่นถนนหน้าบ้านทางเท้าหรือที่แย่ไปกว่านั้นคือล้ำเข้าไปในเขตบ้านของเพื่อนบ้านแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่กิจกรรมในครัวเรือนของเราคนเดียวอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะให้มันถูกต้องแล้วก็สบายใจกันทุกฝ่ายง่ายๆเลยครับข้อแรกติดป้ายให้เห็นชัดๆไปเลยว่าที่นี่มีกล้องวงจรปิด 2. บอกวัตถุประสงค์ไปด้วยเลยว่าติดไว้เพื่อความปลอดภัย 3. พยายามอย่างที่สุดเลยครับที่จะปรับมุมกล้องให้อยู่แค่ในเขตบ้านของเราเท่านั้นและข้อสุดท้ายคือกำหนดระยะเวลาลบไฟล์อย่าเก็บไว้นานเกินความจำเป็นแค่นี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงไปได้เยอะมากๆเลยครับถ้าจะให้จับง่ายๆเลยนะครับสำหรับเรื่องกล้องวงจรปิดเนี่ยคีย์เวิร์ดมี 2 คำเท่านั้นเองครับคือความโปร่งใสด้วยการติดป้ายแจ้งเตือนและความจำเป็นคือบันทึกภาพเท่าที่จำเป็นเพื่อความปลอดภัยของเราจริงๆเท่านั้นครับถ้าจะให้สรุปทั้งหมดในวันนี้ง่ายๆก็คือตอนนี้พวกเราทุกคนมีอำนาจอยู่ในมือครับอำนาจในการควบคุมข้อมูลส่วนตัวของเราเองส่วนองค์กรต่างๆก็มีความรับผิดชอบที่ต้องทำตามอย่างไม่มีข้อยกเว้นและแม้แต่เรื่องส่วนตัวใกล้บ้านอย่างการติดกล้องวงจรปิดก็ยังต้องทำด้วยความเข้าใจและเคารพสิทธิของคนอื่นด้วยครับและสุดท้ายนี้สิ่งที่อยากจะย้ำเลยก็คือ PDPA ไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ใช่กฎหมายสำหรับบริษัทใหญ่ๆเท่านั้นแต่มันคือเครื่องมือสำคัญที่ให้อำนาจกับพลเมืองทุกคนในการปกป้องความเป็นส่วนตัวของตัวเองครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือในเมื่อตอนนี้เรารู้แล้วว่าเรามีสิทธิอะไรอยู่ในมือบ้างเราจะเริ่มใช้สิทธินั้นเพื่อปกป้องข้อมูลของเรากันยังไงดีอาจจะเริ่มจากอะไรง่ายๆใกล้ตัวก็ได้นะครับเช่นลองกลับไปเช็คการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในแอปที่เราใช้บ่อยที่สุดดูก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วครับขอบคุณที่ติดตามครับ